ต้นฉบับคลิปจากโฮมแอนิเมชันให้เสียภาพใส่ให้เลยปฏิโตไกฉันทำหน้าที่ของฉันแล้ว ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตา
ถ้าผมพากไม่ดีก็ขอโทษเลยนะครับ